จะครองแผ่นดินด้วยคำด้วยถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ชาวสายจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทยจะภาคภูมิใจชมาจะมีใครทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมีก็ยิ้มซึ่งน้ำตาทั้งหาถึงอธิบายเหตุผลนาคงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตอีกเพราะท่านทำเพื่อคนไทยเพื่อธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดีท่านต้องเหนื่อยทำงานหนักไม่เคยพักจวดจนวันนี้ฉันโชคดีที่แผ่นดินนี้มีราชาผู้ทรงธรรม